พร้อมอะไรนะคะครับสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะยิ้มแย้มทุกคนเลยวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมให้เรามาเรียนรู้แล้วก็เป็นธรรมชาติของเสียงเดี๋ยวต่อไปเนี่ยครูจะให้นักเรียนนะคะดูคลิปแล้วก็ให้สังเกตว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นให้สังเกตและฟังดีๆแล้วกันนะเดี๋ยวให้อีกรอบนึงนะคะในคลิปนี้นักเรียนเห็นอะไรบ้างเขาออกเสียง นักเรียนชาย นักเรียนชายเขาทำอะไรคะ โอ้ย ตะโกนแล้วเสียงเขาเป็นยังไงดังมากค่ะได้ฟังแบบก่อนท้ายไหมว่ามันมีแบบอะไรเกิดขึ้นเสียงสะท้อนออกมาคือการสะท้อนของเสียงใช่ไหมแล้วนักเรียนคิดว่าการสะท้อนของเสียงเนี่ยมันเดินทางยังไงหรือเสียงเดินทางยังไงนักเรียนรู้ไหมคะไม่รู้ค่ะไม่รู้ไม่เป็นไรแต่สำหรับคนที่รู้นะคะก็ให้เราคิดคำตอบเอาไว้เนาะเดี๋ยวเราไปฟังบรรยายแล้วก็เรียนรู้ว่าเสียงเนี่ยเดินทางยังไงนะคะวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องธรรมชาติของเสียงคลื่นเสียงเป็นคลื่นกลตามยาวที่เกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงและถ่ายโอนพลังงานไปยังอนุภาคของตัวกลางทำให้อนุภาคสั่นตามคลื่นเสียงที่เคลื่อนที่ผ่านอากาศทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งการกระจัดของอนุภาคและความดันอากาศกราฟการกระจัดของอนุภาคอากาศกับตำแหน่งและกราฟความดันอากาศกับตำแหน่งมีลักษณะเป็นคลื่นทรายโดยทั้งสองกราฟมีเฟสต่างกัน90องศาต่อไปอัตราเร็วเสียงอัตราเร็วเสียงเป็นช่วงเวลาที่เสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงผ่านอากาศมาถึงหูผู้ฟังก็เหมือนอย่างครูพูดออกไปแล้วนุ่นเนี่ยได้ยินเสียงก็คือเป็นช่วงเวลาที่นุ่นได้ยินเสียงดีถ้าระยะห่างมากเนี่ยก็จะใช้เวลามากกว่าคนที่อยู่ใกล้เนี่ยอย่างว่าถ้าอยู่ใกล้กว่าก็จะใช้เวลาได้ยินที่น้อยกว่าการเคลื่อนที่ของเสียงเนี่ยจะมีค่าคงที่โดยความเร็วของคลื่นเสียงจะขึ้นอยู่กับชนิดของตัวกลางและอุณหภูมิอัตราเร็วของเสียงในอากาศมีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิของอากาศตามสมการอันนี้จะเป็นสมการอัตราเร็วของเสียง v เท่ากับ331บวก 0.6 t โดยที่ v เนี่ยคืออัตราเร็วเสียงในอากาศที่อุณหภูมิใดๆ t คืออุณหภูมิของอากาศหน่วยองศาเซลเซียสสำหรับอันนี้จะเป็นตารางการเคลื่อนที่ของเสียงในตัวกลางหนึ่งจะคงตัวเมื่ออุณหภูมิของตัวกลางคงตัวอย่างแรกก็คืออากาศที่0องศาจะมีอัตราเร็วอยู่ที่331เมตรต่อวินาทีของเหลวเช่นน้ำจะมีอัตราเร็วที่มากกว่าคือ1,493เมตรต่อวินาทีและของแข็งอลูมิเนียมก็เห็นได้ว่าขึ้นอัตราเร็วขึ้นมาที่5,100เมตรต่อวินาทีต่อไปพฤติกรรมของเสียงนักเรียนทราบไหมคะว่าพฤติกรรมของเสียงเนี่ยมีกี่พฤติกรรม4ค่ะอะไรบ้างคะกระตุ้นหนีเลี้ยวเบนแทรกต่อเก่งมากเดี๋ยวครูจะพามาดูการสะท้อนของเสียงก่อนการสะท้อนของเสียงเนี่ยเกิดจากการเคลื่อนที่ของเสียงไปกระทบกับสิ่งกีดขวางส่งผลให้เกิดการสะท้อนกลับของเสียงก็อย่างครูพูดไปแล้วแบบไปเจอกำแพงด้านหลังผนังด้านหลังแล้วเสียงเนี่ยที่ครูพูดไปมันก็จะสะท้อนกลับมาเสียงที่ผ่านสมองเนี่ยจะติดประสาทหูราว 0.1 วินาทีแต่เสียงที่สะท้อนกลับมาเนี่ยจะช้ากว่า 0.1 วินาทีทำให้เราสามารถแยกเสียงจริงและเสียงสะท้อนได้นั่นเองต่อไปการถ่ายเทของเสียงการถ่ายเทของเสียงเนี่ยเกิดจากคลื่นที่จากตัวกลางหนึ่งไปสู่ตัวกลางหนึ่งโดยมีความเร็วเปลี่ยนไปแต่ความถี่คงตัวอุณหภูมิที่เปลี่ยนทำให้ความเร็วของเสียงในอากาศเปลี่ยนไปและขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของตัวกลาง
จุดบนหน้าคลื่นถือเสมือนเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่พฤติกรรมสุดท้ายการแทรกสอดของเสียงเกิดขึ้นเมื่อมีแหล่งกำเนิดเสียงสองแหล่งก็จะเกิดเสียงดังแล้วก็เสียงค่อยในลักษณะเดียวกันกับการเกิดปฏิบัติและปรับจากการแทรกสอดของคลื่นผิวน้ำหรือเกิดแถบสว่างมืดจากการแทรกสอดของเสียงนั่นเองตำแหน่งที่เกิดปฏิบัติเนี่ยจะทำให้เราได้ยินเสียงที่ดังและตำแหน่งที่เกิดปรับเนี่ยจะทำให้เราได้ยินเสียงที่ค่อยเดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมให้ทำเดี๋ยวมาฟังครูฟังอธิบาย ค่ะสำหรับกิจกรรมที่ครูจะให้ทำนะคะโดยครูจะแบ่งนักเรียนออกเป็น4กลุ่มนะคะโดยครูจะให้นักเรียนเนี่ยศึกษาหรือว่าทดลองพฤติกรรมของเสียงทั้ง4ประเภทนะคะโดยกลุ่มที่1นะคะจะเป็นการทดลองการสะท้อนของเสียงนะคะโดยครูจะให้นักเรียนเนี่ยให้ผู้ทดลองให้นักเรียนนะคะส่งเสียงเข้าไปในห้องหรือว่าในห้องต่างๆนะคะแล้วก็สังเกตว่ามีเสียงสะท้อนกลับมาอย่างไรนะคะจะเป็นเสียงกล้องหรือว่าเสียงสะท้อนแบบไหนนะคะต่อไปนะคะกลุ่มที่2นะคะการหักเหของเสียงนะคะครูให้นักเรียนนะคะส่งเสียงผ่านวัสดุต่างๆเช่นกระจกหรือว่าน้ำก็ได้นะคะโดยให้นักเรียนสังเกตว่าความดังหรือทิศทางของเสียงเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะกลุ่มที่3นะคะจะเป็นในเรื่องของการแทรกสอดของเสียงนะคะโดยครูจะให้นักเรียนนะคะวางลำโพง2ตัวนะคะห่างกันเล็กน้อยแล้วก็ให้เล่นเสียงเดียวกันนะคะพร้อมๆกันด้วยแล้วก็ให้เดินไปรอบๆนะคะแล้วก็สังเกตว่าตำแหน่งไหนมีเสียงดังแล้วก็ตำแหน่งไหนเสียงเบานะคะต่อไปกลุ่มที่4นะคะในเรื่องของการระเบิดของเสียงนะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองส่งเสียงผ่านกำแพงหรือว่าผ่านประตูนะคะโดยให้ผู้ส่งเสียงกับผู้ฟังเนี่ยอยู่คนละด้านกันนะคะแล้วก็สังเกตว่าเสียงเนี่ยยังได้ยินเสียงดังอยู่ไหมหรือว่าเสียงเบาลงนะคะเมื่อได้ผลการทดลองของทุกๆกลุ่มแล้วนะคะครูให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงในกระดาษชาร์ตที่ครูมอบให้นะคะแล้วก็ให้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ได้รับนะคะแล้วก็ให้นำความรู้ตรงนั้นนะคะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆเช่นการออกแบบห้องเรียนให้ลดเสียงกล้องลงหรือว่าวิธีการจัดการกับเสียงรบกวนในบ้านนะคะโดยกลุ่มนะคะที่ครูจะแบ่งก็จะเป็นตามโต๊ะเลยจะเป็นหัวข้อที่1 2
จับเวลาที่ก่อนเลยมันมีจับเวลาจับเวลาไม่เห็นเก็บแล้วมันจับเวลาใช่ใช่มันจะบอกว่าตามไหนเอาตามที่ผมเป็นกลุ่มจะมีข้อผลและคุณจับเวลาให้เนี่ยเวลาที่จะเดินทางไปมันเดินพร้อมกับหมายแล้วรู้ใช่เดี๋ยวแล้วต้องเขียนอะไรลงไปผมว่าใจไหมรู้รู้รู้เราไม่ได้ว่าเป็นอย่างนั้นเลยแล้วไม่ไม่ไม่บางอย่างเนี่ยตรงมันมีแบบบางท้อนอ่ะไม่ใช่ระดับไปก็บอกไม่ตรงหรอวะโอ้อันนี้คือพูดไม่ฟังที่ทำไม่เข้าใจไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไปยืนอ่ะก็ร้ายเลยใช่ก็ร้ายเลยก็พูดตามเลย แกเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ
เรียน เรียนแล้วคุณหุ้ย เสียใจแล้วจะใส่คนเสียใจแล้วตอนนี้คือตั้งต้นใหม่ขนาดที่ผมชอบเลยต้องเอาความยาวที่สีเหลืองความยาวอันนี้ไม่ได้แบบของเก็บที่แบบตอนนี้ไม่ค่อยได้แบบใช้ตัวหรือเราไม่ได้กี่เขาเป็นตาเล็กยังไม่มีใครได้ ก็ไม่เห็นหรอกเขียนเนี่ยบอกเขาชอบนี่เขาบอกแค่ตาพอใจแล้วพี่พอตัวนี่พอเขียนพี่เองนี่แหละพี่อะไรเงี้ยกูกันเนี่ยเป็นมึงกูกันนะกูเป็นผมนี่เด็กมีผมเลยเนี่ยเป็นเด็กมีผมเลย เกิดมาโอ้ยตอนเรียนมหาลัยครับ สะท้อนได้ไหม พอเลย โอ้ยแต่อย่างนี้แต่ว่าเป็นของไม่มีที่สอง ไม่เอาสถานที่ดีกว่าแล้วสถานของเสียบ้านเสียคุ้มมันจะเดินทางไปเลยก่อนไม่เอาคุณจะรู้ว่าไหนขอการหาไม่ได้ กูไม่รู้เป็นรุ่นน้อง ทีมบ้าทีมเอ็กซ์ไลน์เป็นมีวันที่ผมรู้หลายปี กูบอกว่ากูไม่ไหวกูไม่ไหวถ้าดูไว้ก็ว่ากูไม่ไหว ภาษาของแต่เราอยู่เรา ไปเรียนมันเป็นขนาด ขนาดของช่องของคืออะไรภาษาที่มีเรา ที่เรียกก่อนนี่ไว้ไม่ได้บอกขนาดที่เป็นคือแค่ไม่ได้เป็น เราไปมันอยู่กับข่าวก็อยู่กับคนข่าวไปอยู่กันหรอก ที่บอกว่า คุณเดินมาสวยไหมมาเล่าให้ฟังว่ารู้ไหมว่าคนตัวเข้ากันเลยเขาบอกว่ามันรู้แบบต่อ ขนาดช่องขนาดช่อง ที่ถูกเขาบอกที่กูบอก ขนาดช่องหลัง ขายเข้ามาเลย ก็เริ่มเกี่ยวกับ แต่ที่บอกที่บอกอยู่แบบเวลามีคนเสียงในต้องการก่อนแบบเด็กไม่ต้องมีอะไรเนี่ยเราก็ด่าเขาว่า เข้าใจทุ่ง ใช่ไหมไม่มีการประกันแต่ว่าล้มได้แล้วก็ ก็จะโดน เสียงล้มความตื่นความไม่ตามไปเรื่องความโดดดับใช่เราถึงก็ยาวไปกับแต่ว่าความยาวคือยาวไม่ถ้าความถี่ต่ำความยาวจะยาวใช่แต่ถ้าความถี่สูงก็คือเสียงเล็กอ่ะความยาวจะต่ำจะน้อย ไม่ต้องเดินหรือเปล่า เสียงแตก เรา ดังๆเอาครับเดี๋ยวดัง เราไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆบรรยากาศนะคุณก็เลยไม่ถ่ายไม่ถ่าย ใช่ใช่จะเอาอันนี้ สามารถเดินทางได้ไกลผ่านน้ำแค่คุย ๆเราก็รู้สิว่าเรา อย่างนี้อันนี้เหรอลงมาได้ แล้วก็ไม่มีความการเสือกแรกมาแล้วเขาแค่บอกแค่คนหา
ขอพูดถึงเรื่องอะไรก่อนนะเรื่องก่อนนะเดี๋ยวน่าจะได้เป็นอะไรเป็นของพูดเราไม่ได้ก่อนนะ ดับเบิลดับเบิลดับเบิลมันมีความเร็วของมันด้วยการที่มันที เสียงนี่ผมพักโอเคเฮ้ยมีเป็นคนจะต่าง เอาที่ไหน ถามแฟนนี่จ้าไม่ได้ถามแฟนที่เป็นที่เดียวแย่แน่มึงต้องการเนี่ย กูไหวกูให้เพื่อนที่ลงลงเราที่ไหนกูว่าอะไรกูว่าอะไรก็ดูกัน ได้ไม่ใช่เป็นแย่นะไม่เอา ไปจริง มา ไอ้คนไหนยังไม่เห็นเลยค่ะเจอเรื่องของที่เขาปล่อยบ่อยจริง ตรงนี้เสร็จหรือยังคะตรงนี้เสร็จหรือ อ ยั ยาง กทำให้เรื่องอะไรกูบอกมึงอยากกินเลยไปกันหมด เงี้ยเราอยากไหนมาสิ แล้ว เพื่อน อ่ะนี่กูอยากจะไปอะไรตรงนี้แล้วแต่ เพื่อนเสียอยู่แข่งมันจับไปเลยไม่ถูกส่วนขนาดเพื่อนมุนแบบล่ำเลย เสร็จครบทุกกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ ครับ โอเคเดี๋ยวคุณจะให้ออกมานำเสนอนะคะทีละกลุ่มงั้นกลุ่มแรกมานำเสนอก่อนเลยค่ะ ซีต้าหนึ่งเท่ากับซีต้าสองนะครับมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนะครับ การประยุกต์ใช้นะครับ ใช้ในเครื่องโซน่าครับ อันนี้เราไปกลุ่มที่สองค่ะ ค่ะกลุ่มของเรานะคะที่สองการนำเสียงของเสียงค่ะวิเคราะห์ผลนะคะเมื่อเสียงเดินทางจากตัวกันไปยังตัวกันนะคะเช่นอากาศไปน้ำหรืออากาศไปกระจกนะคะทิศทางจะเปลี่ยนไปค่ะความเร็วเสียงในของแข็งนะคะของเหลวแก๊สเมื่อเสียงผ่านน้ำหรือกระจกอาจทำให้เกิดเสียงเปลี่ยนได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหลักการทางฟิสิกส์ค่ะก็คือ 1. สมการอัตราเร็วของเสียง v เท่ากับ f แลมดาอัตราเร็วนะคะขึ้นอยู่กับความถี่และความยาวคลื่นนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือ การเปลี่ยนแปลงของอัตราเร็วทำให้เสียงนะคะเปลี่ยนทิศทางค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการประยุกต์ใช้ค่ะก็คือ 1. ปรากฏการณ์นี้นะคะพบในมหาสมุทรซึ่งเสียงนะคะสามารถเดินทางได้ไกลในน้ำค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการใช้ในระบบตรวจจับเสียงใต้น้ำเช่น โซน่าค่ะกลุ่มของพวกเราค่ะจะการนำเสนอในภาพนี้ค่ะ ของเรากลุ่มที่สามนะคะเราเป็นการแทรกซ้อนของเสียงนะคะ ก็คือ เราจะเอาลำโพงนะคะวางห่างกันแล้วก็เดินรอบๆก็จะได้วิเคราะห์ผลเป็นเมื่อขึ้นเสียงจากลำโพงมาเจอกันนะคะ ก็จะเกิดการหักล้างกันค่ะแล้วก็หลักทางฟิสิกส์นะคะที่เราเห็นก็คือกฎของการแทรกซ้อนเสียงเดลต้า L เท่ากับ m ลำด้าส่วน2ค่ะโดยที่ m เป็นจำนวนเต็มแล้วก็ลำด้าก็คือความยาวคลื่นค่ะ การประยุกต์ใช้นะคะก็คือหูฟังตัดเสียงรบกวนค่ะ ใช้หลักการนี้ในการสร้างเสียงหักล้างกับเสียงรบกวนค่ะ